สวัสดีครับพบกับผมอีกรอบแล้วนะครับกับนายพรีเมียมครับจากบริษัทพรีเมียมเน็ตเวิร์กซิสเต็มจำกัดครับสำหรับรอบนี้นะครับก็จะมาแนะนำเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับตัวเราเตอร์ใส่ซิม 4G นะครับจาก Casda นะครับก็จำหน่ายโดยบริษัท King IT นะครับฮอตไลน์24 ชั่วโมงสามารถโทรไปสอบถามน้องๆทีมงานได้เลยนะครับต้องเกริ่นอย่างนี้ครับว่าตัว Casda จะมี 2 รุ่นด้วยกันนะครับจะเป็นรุ่นKW 9621B กับ KW 9621S นะครับรุ่นที่ผมนำมาโชว์อยู่นี้จะเป็น9621S นะครับจะเป็นรุ่นที่ปล่อยขึ้นมาเป็น Dual Band นะครับก็คือ 2.4 แล้วก็5 กิกนะครับทีนี้ที่ผมไปเทสมานะครับไปทำการทดสอบมานะครับก็คือเอาซิมใส่เข้าไปนะครับเอาซื้อซิมใส่เข้าไปเนี่ยก็ไม่ต้องตั้งค่าใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับใส่ซิมเข้าไปแล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับก็ใช้งานได้เลยครับทีนี้ในเรื่องของการดูดสัญญาณ 4G นะครับจะต้องเห็นอย่างนี้ครับผมหยิบให้ดูนะครับท่านจะเห็นไฟตรงนี้นะครับว่า3ช่องนี้จะเป็นสัญญาณ 4G นะครับแล้วก็เสาด้านข้าง2ตัวนี้นะครับจะกระจายเป็นไวเลสนะครับขึ้น5 กิกแล้วก็ 2.4 นะครับส่วนตัวเสาด้านหลังแบนๆนะครับจะเป็นตัวรับสัญญาณ 4G นะครับเดี๋ยวผมจะลองถอดเสาให้ดูนะครับนะครับเห็นแล้วนะครับสัญญาณหายแล้วนะครับเหลือ2 ขีดแล้วนะครับตอนนี้ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าซิมที่ผมใช้ทำการทดสอบนะครับเป็นซิมของ D-Tag นะครับแล้วก็บริเวณออฟฟิศผมเนี่ยไม่มีเสา D-Tag เลยนะครับค่อนข้างที่จะอยู่ไกลสักเล็กน้อยมือถือผมบางครั้งก็ได้ 1-2 ขีดเองนะครับต้องเรียนให้ทราบก่อนนะครับตัวนี้นะครับผมจะลองใส่เสาเข้าไปนะครับการใช้งานไม่ยากเลยครับไม่ต้องเซตค่าใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับก็แค่ใส่ซิมเข้าไปก็ใช้งานได้แล้วได้3 ขีดแล้วนะครับที่เรามาดูหน้าจอของตัว Casda กันครับก็ IP default ก็จะเป็น 192.168.1.1 นะครับก็ใส่ username password เข้าไปนะครับตรงนี้จะเห็นนะครับว่าสัญญาณแสดงมาแล้วนะครับว่าได้สัญญาณดีเยี่ยมเลย5 ขีดเต็มนะครับตัวนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะบอกว่าตอนนี้ connect อยู่ที่โหมด 4G อันนี้จะเป็นค่า signal ของสัญญาณ LTE นะครับหรือว่าสัญญาณโทรศัพท์ของค่ายที่ผมใช้อยู่นะครับครับผมได้ทำการทดสอบนะครับโดยใช้เจ้า Casda KW 9621S ตัวนี้นะครับเปิดสัญญาณ Wi-Fi ออกมานะครับแล้วก็ใช้ IP Camera นะครับของ Netgear นะครับรุ่น Oro Baby นะครับก็ทำการดูกล้องผ่านมือถือได้นะครับเจ้ากล้อง Oro Baby ตัวนี้นะครับเป็นกล้องแบบ P2P นะครับหรือว่าถ้าพูดง่ายๆคือกล้องที่ไม่ต้องตั้งค่าใดๆทั้งสิ้นเลยแค่สแกน QR code ก็เสร็จแล้วนะครับก็โหลดแอปพลิเคชันมานะครับสแกน QR code ที่กล้องแค่นั้นเองนะครับง่ายๆนะครับก็สามารถที่จะดูกล้องผ่านมือถือได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของโซลูชันนี้นะครับผมบอกได้เลยครับว่าเหมาะกับรีสอร์ทหรือหอพักหรือสถานที่ที่ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตหรือว่า ISP เช่น3BB AIS Fiber นะครับแล้วก็TOT True Internet พวกนี้นะครับพวกเน็ตพื้นฐานเนี่ยครับไม่สามารถที่จะลากสายไปยังพื้นที่ที่เราต้องการใช้งานได้นะครับแต่พื้นที่นั้นๆมีคลื่นโทรศัพท์ 3G 4G ถึงนะครับใช้โซลูชันนี้จบแน่นอนครับสำหรับรอบนี้นะครับถ้าสงสัยอย่างไรนะครับเข้ามาสอบถามได้ที่ Facebook เลยนะครับ Assign Premium Network System นะครับหรือ
เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ www.premiumnetwork.co.th ครับสำหรับรอบนี้ขอบคุณครับและสวัสดีครับ